ายป๋องคนนี้ทำไมมันถึงกลางขนาดนี้เพราะว่าเป็นนิ้วของตำรวจเขากล่าวหาว่าอย่างนั้นนะครับปรากฏมีข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับนิ้วของตำรวจเนี่ยนึกว่ามีนายเดียวไม่ใช่ครับเป็นนิ้วของตำรวจ2 นาย1 นายนี่เกษียณไปแล้วตามแหล่งข่าวข้อมูลที่เรามีอยู่อีก1 นายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับถ้าตำรวจให้ความใส่ใจตั้งแต่วันแรกก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าพี่น้องชาวรัสเซียเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่สังคมสงสัยเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับว่าการทำงานของตำรวจสงสัยอะไรรู้ไหมครับครับถ้าเกิดคนไทย3 คนที่หายตัวไปตั้งแต่ตอนแรกที่ครอบครัวเข้าไปร้องขอแล้วก็ไปแจ้งความนะครับปรากฏว่านิ่งเงียบเลยไม่มีการพยายามจะไปสืบเขาบอกถ้าสมมุติเกิดมีการไปสืบตั้งแต่วันนั้นเนี่ยโอกาสที่พี่น้องชาวรัสเซีย2 คนอาจจะยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยคือคนเขาตั้งข้อสงสัยตรงนี้ไงว่าถ้าตำรวจทำงานตั้งแต่วันแรกเนี่ยอาจารย์ช้างมองยังไงครับประเด็นนี้ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะขาดในเรื่องของความใส่ใจนะครับต่อทุกร้อนของประชาชนคือโดยปกติแล้วเนี่ยคือด้วยความที่อันนี้สูญหายทั้งครอบครัวดังนั้นคนที่ไปแจ้งความเนี่ยคาดว่าจะเป็นญาตินะครับหรือว่าพี่น้องที่ว่ามันไม่ใช่คนในครอบครัวที่อยู่ในตัวของครอบครัวจริงๆจึงไม่ได้มีการติดตามหรืออะไรกันแบบจริงจังนะครับด้วยความที่ว่าหายทั้งครอบครัวตำรวจอาจจะทำงานแต่อาจจะทำไม่เต็มที่นะครับหากมีการสืบสวนมีการไล่กล้องวงจรปิดทำอย่างจริงจังเนี่ยเชื่อว่ามาตรการในการที่จะจัดการปัญหานี้เนี่ยน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็น่าจะเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในกรณีของพี่น้องชาวรัสเซียก็คงไม่เกิดเหตุครับแต่ในทางกลับกันเขาบอกถ้าไม่เกิดคดีของพี่น้องชาวรัสเซียนะคุณรังนะอาจารย์เบียร์อาจารย์ช้างถ้าไม่เกิดคดีด้วยความเคารพพี่น้องชาวรัสเซียเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้3 คนนี้ไปไหนแล้วก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เจ้าป๋องเนี่ยจะไปทำอะไรกับใครอีกเท่าไหร่ต่อจากนี้ครับเพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้คุณผู้ชมให้ความเป็นธรรมกับตำรวจนะครับเพราะเมื่อวานนี้ท่านผู้กำกับสภ.ห้วยใหญ่นะพันตำรวจเอกวราวุฒินิตยวันท่านออกมาขอโทษญาติผู้เสียชีวิตและชี้แจงว่าบกพร่องเรื่องของการสื่อสารนะครับฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านครับฟังครับก็ดำเนินการสืบสวนโดยตลอดนะครับนะก็ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้อยู่ในสำนวนอยู่แล้วครับนะครับตำรวจได้มีการแจ้งความคืบหน้าไปให้ทางญาติได้ทราบตลอดไหมครับครับอาจจะเป็นข้อบกพร่องตรงนี้ผมน้อมรับจริงๆนะครับในเรื่องของการรายงานความคืบหน้าให้ทางญาตินะครับตัวนี้ผมต้องขอน้อมรับไว้นะครับแล้วก็จะไปปรับปรุงแล้วก็จะไปกำชับพนักงานสอบสวนแล้วก็ทีมงานนะครับถ้าในเรื่องของการรายงานความคืบหน้านี้อาจจะผิดพลาดไปนิดนึงนะครับตัวนี้ผมรับผิดเองครับแต่ในการปฏิบัติในการทำในการสืบสวนเนี่ยเราทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับนี่คือคำชี้แจงของท่านนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปที่คุณรังจริงๆนะวันนี้เรียนเชิญคุณรังให้เกียรติมาในรายการนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับจริงๆคุณรังเองก็เป็นบุคคลที่ผ่านอะไรเรื่องราวที่เข้าออกไม่ว่าจะเป็นสถานพินิจด้วยนะครับเข้าออกเรือนจำด้วยก็พอจะเข้าใจคนที่ต้องผ่านอะไรแบบนี้ตั้งแต่วัยเด็กเพราะจริงๆในป๋องเนี่ยเขามีข้อมูลบอกว่าจริงๆวัยเด็กของเขาก็เข้าออกสถานพินิจรวมถึงโดนคุณพ่อทารุณกรรมด้วยผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนในการหล่อหลอมให้เขาเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณหลังแสดงความคิดเห็นนะครับแต่ก่อนที่ไปตรงนั้นอาจารย์เบียร์ครับตอนนี้มีการเรียกร้องเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับประหารเลยมีคนบอกเนี่ยชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตแต่อาจารย์เบียร์วันนี้มานั่งในรายการแน่นอนคนตื่นทำถ้าในมุมของธรรมะอาจารย์มีความคิดเห็นในประเด็นนี้ครับก็ คือถ้าโดยเอาหลักศีลธรรมเอาหลักในศีลเลยเนี่ยก็คือการปาณาติบาตหรือการฆ่าชีวิตหรือการฆ่าสัตว์เนี่ยมันเป็นบาปแต่วันนี้พระพุทธเจ้าก็ให้อนุโลมลงตามกฎหมายบ้านเมืองเพราะนั้นกฎหมายบ้านเมืองว่ายังไงก็ต้องว่าไปตามกฎหมายบ้านเมืองเพราะนั้นกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่กฎหมู่เพราะนั้นบางทีกฎหมู่เนี่ยประชาชนสังคมอาจจะเรียกร้องแต่มันก็ต้องวิ่งไปแก้กันตามกฎหมายเพราะนั้นถ้ามันจะให้กฎหมายออกมาว่าคนแบบนี้สมควรแก่การประหารก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมายแต่โดยหลักคุณธรรมจริยธรรมหลักศีลธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ใช้ความเมตตาแต่พวกนี้ก็คือต้องรับผลตามกระบวนการอยู่แล้วนะเมื่อไปกระบวนการไปสู่การกักขังการหน่วงเหนี่ยวคือถ้าเอาโดยความเห็นของอาจารย์มันควรจะต้องไม่ออกมาแต่เข้าใจระบบกระบวนการในประเทศเราว่ามันอยู่ตลอดไปไม่ได้มันต้องมีการผัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาคนเข้าคนออกแต่ไอแบบประเภทนี้มันก็ไม่ควรจะออกมาจริงๆทีนี้
มันก็จะมีบางกลุ่มบางคนบอกว่าเอ้ยไอคนประเภทนี้คือ เราจะรู้ว่ามันเลวมันชั่วได้มากขนาดนี้ก็ต่อเมื่อเราจับได้จับได้จนผลมันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันเลวอย่างกรณีเนี้ยมันเกิดถ้าไม่จับไม่ได้ก็จะไม่รู้ว่ามันไปทำชั่วใครไปบ้างทีนี้มันก็จะไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันสมควรจะประหารตอนไหนไงทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราควรสมควรเขาประหารเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วคำถามคือตอนแรกมันยังไม่มีความประจักษ์ชัดเจนขนาดนี้ไงแต่ถ้ามาถึงตอนนี้สมควรประหารแล้วอันนี้ก็ต้องไปวิ่งแก้กฎหมายกันกระบวนการอย่างเมื่อกี้คุยกับคุณหลังก่อนหน้าเข้ารายการว่ากระบวนการมันจะต้องมีไปตามกระบวนการขั้นตอนหลายคนก็ยังรออยู่ ซึ่งมันก็ต้องใช้วิธีการพิจารณามากมาย ซึ่งมันเอาตามความเห็นของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้ มันก็ต้องไปยึดโยงกับหลักเกณฑ์หลักการของกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นถ้าตามหลักธรรมก็เราจะให้อาจารย์ไปพูดว่าสมควรการประหารมันเป็นไปไม่ได้ อาจารย์ต้องยืนตรงหลักธรรมก่อน ใช่เราต้องยืนตามหลักธรรมเพราะฉะนั้นหลักธรรมเนี่ยอาจจะจะชี้ให้คนว่าเอ้ยสมควรแก่การตายไม่สมควรอยู่ทำโทษต้องไม่ได้อยู่แล้ว มันจะบอกว่าชีวิตมันตายแล้วมันต้องแลกด้วยชีวิตก็ไม่ได้ เพราะว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหลายคนอาจจะพยายามพูดว่าเนี่ยถ้าไม่ไอคนที่มันตายไปตั้งแต่แรกหรือไม่มีหรือไม่ติดคุกหรือติดคุกไปตั้งแต่แรกก็คงจะไม่เจออะไรนะครับสองคนนี้คงจะไม่เสียชีวิตแต่อาจารย์มองตามกรรมตามหลักเกณฑ์สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยเรากระทำกรรมไว้เราต้องรับผลเราเนี่ยมีกรรมเป็นที่ตั้งว่าเมื่อคนคนหนึ่งทำกรรมอะไรไว้เมื่อถึงเวลาตายถึงเวลาเสียชีวิตของเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องเสียชีวิตตามเหตุปัจจัยที่เขาเคยทำร่วมกันมาถ้าในหลักพุทธสองคนนี้อาจจะเคยทำกรรมร่วมกันมาอดีตของรัสเซียเคยจะทำร่วมวิบากกรรมคนนี้ไว้วันนี้คนนี้อาจจะมาทำวิบากกรรมร่วมอันนี้คืออธิบายแบบหลักธรรมนะ หลักธรรม นะฮะใช่อันนี้คือหลักธรรม โอเค เพราะฉะนั้นโดยหลักความเป็นจริงคนในโลกอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ให้รู้ไว้เถอะว่าเหตุทุกเหตุที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเหตุแห่งสิ่งที่สมควรแก่การที่จะต้องเป็นไปตามเหตุนั้น ตามกรรมหรือการกระทำของเขาที่เคยทำไว้ในอดีต วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่ให้เกียรติมารายการด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะจริงๆอาจารย์เขาบอกมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วบางทีบางอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่เข้าหูคนที่บอกเฮ้ยอาจารย์พูดเบียร์พูดอย่างนี้ได้ไงแต่ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าอาจารย์เบียร์พูดบนหลักของธรรมะนะฮะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าธรรมะมันเป็นอย่างนี้มองอย่างนี้คราวนี้ตัดภาพมาที่คุณหลังมองโลกของความเป็นจริง ตอนที่อยู่ในเรือนจำด้วยความเคารพนะครับมันก็จะมีบุคคลที่รอโทษประหารถูกต้องไหมฮะ ครับ แต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่มี ครับ ใครโดนประหารสักทีอธิบายขั้นตอนหน่อย คือมันผมว่ากระบวนการในการประหารชีวิตมันมีสมมติเอาตัดสินมาประหารก่อนจะไปถึงตัดสินประหารเนี่ยต้องพิจารณานู่นนี่นั่นถูกไหมฮะแล้วก็พอตัดสินประหารมาเสร็จมีการฎีกาก็ต้องรออีกมันไม่ได้ตัดสินปุ๊บภายใน24ชั่วโมงเนี่ยประหารเลยคือในยุคผมติดเรือนจำเนี่ยผมเห็นประหารครั้งสุดท้ายปี2547ของผมนะที่ผมเห็นนะ47ก็คือการฉีดคดียาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย ครับ งั้นผมคิดว่าการประหารเนี่ยมันเป็นปลายแล้วต้องถามว่าตอนนี้เวลาเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาต้องอยู่แบบไหนในเรือนจำเนี่ยบางคนไม่รู้มองนักโทษเร็วหมดมันไม่ใช่ไงมันมีเหยื่ออยู่นั้นด้วยคนถูกยัดคนถูกตำรวจยัดมีผมเคยเจอมาแพะมีสองมีกลุ่มคนก้าวพลาดอย่างเช่นอิโลกเนี่ยเสพยาถูกจับครั้งแรกถูกจับครั้งสองโดยที่แบบว่าไม่ใช่เป็นอาชญากรโดยสันดานอ่ะโหเยอะมากแล้วก็มีอย่างเงี้ยอาชญากรแบบเนี้ยนะฮะงั้นคนกลุ่มเนี้ยเวลาไปอยู่ในคุกเนี่ยมันควรจะอยู่พิเศษหมายความว่าต้องอยู่ทุกข์ทรมานกว่านักโทษทั่วไปเรือนจำสามารถทำได้ อย่างยกตัวอย่างผมอยู่ในคุกเนี่ยผมเกเรทะเลาะวิวาทกันยังไม่ถึงทำร้ายใครเสียชีวิตเลยทำไมผมถูกขังซอยเป็นปีได้ทำไมผมถูกใส่ตวนทำไมก่อนกินข้าวผมต้องถูกเจ้าที่ตี3 ทีได้เขาเรียกว่าเก็บยอดขนาดเราเนี่ยทำผิดในเรือนจำขนาดนี้เรายังโดนขนาดนี้เลย แต่อย่างเงี้ยเป็นคดีที่สะเทือนขวัญถูกไหมฮะเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาควรจะอยู่พิเศษกว่านักโทษทั่วไปไหมให้เขาได้เรียนรู้ในความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คุณหลังโทษนะฮะ ครับ คนข้างในเขารับข่าวสารจากข้างนอกอย่างนี้ได้ไหม ได้ เขาจะรู้ไหมว่าไอ้คนเนี้ ยุคสมัยนี้ได้ครับแต่ยุคสมัยก่อนอาจจะยอมรับว่าคือข่าวสารมันอาจจะไม่เหมือนยุคสมัยนี้ยุคสมัยนี้มันค่อนข้างเปิดเรือนจำมันค่อนข้างจะเปิดข่าวว่าให้นักโทษได้รับรู้อะไรข้างนอกบ้างเพื่อที่เขาจะได้ไม่เหมือนถูกฟรีดอยู่ในห้องฟรีดให้มีกระบวนการความคิดอย่างเงี้ยผมว่าเขารู้เจ้าที่ก็ต้องบอกเฮ้ยไอ้นี่มันมาคดีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ถ้ารู้ข่าวแบบนี้นะครับมันก็จะมีโลกบนออนไลน์แชร์กันนะเนี่ยมีคนเตรียมรับน้องละนายป๋องเข้าไปข้างในโดนรับน้องแน่นอน ครับ แล้วบางคนถึงขั้นแบบว่าให้กฎแห่งกรรมบางอย่างจัดการเขาทำงานเขาถูกต้องไหมอาจารย์โทษนะด้วยความเคารพอาจารย์ช้างก็โพสต์มีพวกของอาจารย์ช้างมันก็โพสต์แบบทำนองนั้นเช่นเดียวกันนะครับ